และภายใต้ทะเลสาบแห่งนี้เองแหละครับผมเป็นที่อยู่อาศัยของราชาพญานาคผู้ยิ่งใหญ่2 ตนเข้าป่าล่าเนื้อกันทั้งวันเลยนะครับแต่กลับจับได้เพียงเม่นตัวใหญ่แค่ตัวเดียวเมื่อนานมาแล้วมียักษ์เพศผู้ตนหนึ่งมันมีอวัยวะเพศที่ใหญ่และยาวมากแล้วมันก็เดินลากอวัยวะเพศของมันไปตามพื้นกดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับรายการหลอนดูดิก็เดินทางมาถึง EP ที่90แล้วนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนขึ้นเหนือไปยังเทือกเขาหิมาลัยเพื่อไปสืบค้นตำนานการกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของเอเชียนั่นก็คือแม่น้ำแยงซีแม่น้ำสารวินและก็โดยเฉพาะแม่น้ำโขงอันเป็นสายน้ำแห่งตำนานของบ้านเราจุดกำเนิดของแม่น้ำโขงมาจากไหนมีตำนานอะไรที่ซ่อนอยู่ภายใต้สายน้ำแห่งนี้บ้างเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมนานแสนนานมาแล้วนะครับก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาบนโลกบนเทือกเขาสูงเสียดฟ้าบริเวณที่ราบสูงทิเบตมีทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลอยู่บนนั้นถูกเรียกขานในภาษาถิ่นว่าทะเลคูวาหรือที่คนทั่วไปจะรู้จักกันในชื่อทะเลสาบหนองกระแสแสนย่านครับทะเลสาบแห่งนี้นะครับไม่มีมนุษย์ผู้ใดที่สามารถเดินทางไปถึงได้เพราะมันอยู่สูงมากบนเทือกเขาหิมาลัยที่หนาวเย็นและสลับซับซ้อนมีน้ำที่เย็นแบบสุดๆแต่มันเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ครับที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถจะอาศัยอยู่ได้และยังเชื่อกันอีกว่าถ้าหากใครก็ตามที่ได้ดื่มกินน้ำจากทะเลสาบแห่งนี้ก็จะทำให้ผู้นั้นมีกำลังวังชาเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะครับบริเวณโดยรอบของทะเลสาบแห่งนี้นะครับมีต้นไม้แปลกประหลาดหายากขึ้นอยู่เต็มไปหมดและยังมีสัตว์ที่มีจิตใจบริสุทธิ์อาศัยอยู่ด้วยและภายใต้ทะเลสาบแห่งนี้เองแหละครับผมเป็นที่อยู่อาศัยของราชาพญานาคผู้ยิ่งใหญ่2 ตนนั่นก็คือพญาสุวรรณนาคซึ่งเป็นผู้ครอบครองอาณาจักรภายใต้ทะเลสาบหนองกระแสทั้งหมดและก็ราชาพญานาคอีกตนชื่อว่าพญาสุดโทนาคเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินโดยรอบของทะเลสาบหนองกระแสทั้งหมดทั้ง2นั้นนะครับเป็นสหายที่ดีต่อกันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยดีเสมอมาจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับพญาสุดโทนาคได้ออกไปล่าเนื้อในป่าและจับได้ช้างตัวใหญ่มาตัวหนึ่งจึงแบ่งเนื้อช้างที่ได้มาให้แก่พญาสุวรรณนาคผู้เป็นสหายรักสร้างความซาบซึ้งใจให้แก่พญาสุวรรณนาคเป็นอย่างมากพญาสุวรรณนาคเนี่ยจึงให้คำมั่นสัญญาต่อพญาสุดโทนาคว่าหากมีสิ่งใดที่สามารถช่วยเหลือหรือแบ่งปันให้แก่พญาสุดโทนาคได้ก็จะช่วยเหลือและแบ่งปันให้เสมอจนกระทั่งวันหนึ่งครับทุกคนพญาสุวรรณนาคได้ออกไปล่าเนื้อสัตว์พร้อมกับบริวารเข้าป่าล่าเนื้อกันทั้งวันเลยนะครับแต่กลับจับได้เพียงเม่นตัวใหญ่แค่ตัวเดียวแต่ด้วยคำสัญญาที่ให้ไว้กับสหายรักพญาสุวรรณนาคจึงแบ่งเนื้อเม่นที่ได้มาโดยเลือกเอาส่วนที่ดีที่สุดมีเนื้อเยอะที่สุดฝากให้กับข้ารับใช้นำไปมอบให้แก่พญาสุดโทนาคผู้เป็นสหายเมื่อพญาสุดโทนาคได้รับเนื้อเม่นแล้วก็เพ่งพิจารณาดูขนของเม่นที่พญาสุวรรณนาคแบ่งมาให้และเห็นว่าขนของเม่นเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับตอนที่ตนเคยแบ่งเนื้อช้างให้พญาสุวรรณนาคขนของช้างเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับแต่กลับมีเนื้อมากมายแต่เนื้อสัตว์ที่พญาสุวรรณนาคแบ่งมาให้ในครั้งนี้มันมีขนที่ใหญ่กว่ามากหลายเท่าเนื้อของมันเนี่ยก็ควรจะมีมากกว่าช้างหลายเท่าเช่นกันแต่ทำไมพญาสุวรรณนาคเนี่ยจึงให้เนื้อมาแค่นิดเดียวพญาสุดโทนาคเนี่ยจึงคิดว่าพญาสุวรรณนาคคงไม่ซื่อสัตย์กับตนจึงส่งข้ารับใช้ให้ไปไตร่ถามดูว่าเหตุใดจึงทำเช่นนี้พญาสุวรรณนาคนั้นนะครับได้อธิบายให้กับข้ารับใช้ของพญาสุดโทนาคจนเข้าใจกระจ่างแล้วแต่ข้ารับใช้กลับไม่ได้นำความไปแจ้งแก่พญาสุดโทนาคเป็นเหตุให้ราชาทั้ง2ต้องบาดหมางกันจนเลยเถิดเกิดเป็นศึกสงครามขึ้นเลยนะครับ
การต่อสู้ของราชาพญานาคทั้งสองเนี่ยทำให้ทะเลสาบหนองกระแสปั่นป่วนจนน้ำที่เคยใสบริสุทธิ์ต้องขุ่นข้นไปด้วยโคลนตมบรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบต่างล้มตายเป็นจำนวนมากกระทั่งความเดือดร้อนของเหล่าสรรพสัตว์ได้ล่วงรู้ไปถึงหูของพญาแถนที่อาศัยอยู่บนเมืองฟ้าเมื่อพญาแถนได้เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะครับจึงเกิดความสงสารบรรดาสัตว์ทั้งหลายในทะเลสาบหนองกระแสพญาแถนเนี่ยจึงลงมาจากเมืองฟ้าเพื่อมาห้ามศึกในครั้งนี้พร้อมทั้งสั่งให้ราชาพญานาคทั้งสองช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและช่วยชีวิตของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายในทะเลสาบโดยเร็วที่สุดแต่ทว่าน้ำในทะเลสาบหนองกระแสนั้นนะครับไม่อาจจะกลับมาใสได้ดังเดิมพญาสุดโทนาคจึงอาสาว่าจะขุดแผ่นดินให้เป็นแม่น้ำไหลออกจากหนองกระแสลงไปสู่ทะเลกว้างใหญ่เพื่อช่วยเหลือชีวิตเหล่าสรรพสัตว์ในทะเลสาบครับแต่พญาสุวรรณนาคเองเนี่ยก็ไม่ยอมเช่นกันนะทุกคนพญาสุวรรณนาคจึงอาสาที่จะสร้างแม่น้ำออกสู่ทะเลเช่นกันราชาพญานาคทั้งสองจึงพากันขุดควักแผ่นดินจนเกิดเป็นแม่น้ำขึ้นแม่น้ำที่พญาสุดโทสร้างขึ้นนั้นไหลลงจากที่ราบสูงทิเบตผ่านเข้าสู่ประเทศจีนและถูกเรียกว่าหลานชางเจียงหรือแม่น้ำหลานชางและไหลผ่านมายังประเทศพม่าเข้าสู่ประเทศลาวรวมถึงประเทศไทยซึ่งถูกเรียกว่าแม่น้ำโขงและผ่านเข้าไปยังประเทศกัมพูชาออกสู่ทะเลจีนใต้บริเวณปากแม่น้ำในเขตประเทศเวียดนามรวมระยะทางมากถึง 4,880 กิโลเมตรเลยล่ะครับส่วนแม่น้ำที่พญาสุวรรณนาคได้สร้างขึ้นนั้นก็ไหลลงจากที่ราบสูงทิเบตคู่กันมากับแม่น้ำหลานชางของพญาสุดโทนาคมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศจีนและถูกเรียกว่าแยงซีเกียงก่อนจะแยกไปลงทะเลจีนตะวันออกบริเวณเซี่ยงไฮ้เป็นระยะทางมากกว่า 6,300 กิโลเมตรครับนอกจากนี้นะครับยังเชื่อกันว่าพญาสุวรรณนาคได้สร้างแม่น้ำน่านให้ไหลผ่านประเทศไทยด้วยเช่นกันแม่น้ำทั้งสองสายนี้นะครับเป็นแม่น้ำที่สำคัญมากๆของทวีปเอเชียซึ่งนอกเหนือจากแม่น้ำโขงและก็แม่น้ำแยงซีเกียงแล้วยังมีแม่น้ำอีกหนึ่งสายที่ไหลคู่กันลงมาจากที่ราบสูงทิเบตไหลคู่กันลงมาทั้ง3สายเลยนะครับและถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแม่น้ำทั้ง3สายนั้นก็คือหลานชางหรือแม่น้ำโขงแยงซีเกียงหรือแม่น้ำแยงซีและก็หนูเจียงหรือแม่น้ำสารวินนั่นเองครับผมแม่น้ำทั้ง3สายนี้นะครับก็มีตำนานที่เล่าขานเอาไว้เช่นกันและก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่อธิบายถึงการกำเนิดของแม่น้ำโขงที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้จักสักเท่าไหร่การกำเนิดของแม่น้ำทั้ง3สายนี้นะครับมีอยู่ว่าสูงขึ้นไปบนที่ราบสูงทิเบตนั่นเองแหละครับมีสาวงามซึ่งเป็นพี่น้องกันอยู่3คนนั่นก็คือจิ้งสาหลานชางและก็หนูเจียงครับพวกเธอนั้นนะครับอาศัยอยู่กับแม่บนเทือกเขาสูงสุดลึกลับห่างไกลจากสายตาผู้คนแต่ความงามของพวกนางเนี่ยก็ยังถูกเล่าขานต่อๆกันไปทั่วดินแดนทิเบตและแผ่นดินจีนจนกระทั่งวันหนึ่งครับผู้เป็นแม่เนี่ยได้บอกให้ลูกสาวทั้ง3คนออกเดินทางจากเทือกเขาสูงลงไปยังทะเลในทางทิศตะวันออกสาวงามทั้ง3คนเนี่ยก็รับคำมารดาแล้วออกเดินทางลงจากที่ราบสูงทิเบตร่วมกันมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกตามคำที่แม่สั่งเอาไว้อย่างเคร่งครัดจนมาถึงช่วงหนึ่งครับน้องสาวคนสุดท้องชื่อหนูเจียงซึ่งเป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้นจู่ๆหนูเจียงเนี่ยก็แยกทางจากพี่ๆเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังทิศใต้ยังเขตประเทศพม่าเพื่อไปหาเจ้าชายแห่งพม่ารามันซึ่งเป็นคนรักของเธอนะครับพี่สาวคนโตชื่อจิ้งสาเนี่ยยังคงตั้งมั่นมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกตามคำสั่งของแม่มีเพียงหลานซางพี่สาวคนรองนะครับที่กังวลกระวายใจเพราะเป็นห่วงน้องสาวคนสุดท้องมากอยากจะตามไปดูแลแล้วก็เรียกให้น้องสาวเนี่ยกลับมาแต่อีกใจนึงเนี่ยก็ไม่อยากจะขัดคำสั่งของแม่หลานซางเนี่ยพยายามที่จะชวนพี่สาวคนโตให้เดินทางไปในทางทิศใต้เพื่อช่วยกันตามน้องสาวคนเล็กกลับมาแต่พี่สาวคนโตเนี่ยก็ไม่ยอมไปครับหลานซางจึงอ้ำอึ้งอยู่กึ่งกลางระหว่างน้องสาวกับพี่สาวเลี้ยวไปทางซ้ายทีทางขวาทีคดเคี้ยวไปมาแต่ทว่าในที่สุดเนี่ยนะครับสาวงามทั้ง3ก็ตายกลางทางไปไม่ถึงทะเลครับผมและด้วยจิตสุดท้ายอันแรงกล้าของพวกนาง3พี่น้องจึงเกิดมาเป็นแม่น้ำ3สาย
ำที่ไหลจากต้นกำเนิดเดียวกันนั่นก็คือจิ่งสาพี่สาวคนโตกลายมาเป็นแม่น้ำแยงซีหลานซางเนี่ยกลายมาเป็นแม่น้ำหลานชางหรือแม่น้ำโขงและก็หนูเจียงกลายมาเป็นแม่น้ำนูหรือแม่น้ำสารวินนั่นเองครับผมแม่น้ำทั้ง3สายนี้นะครับเดินทางลงมาจากที่ราบสูงทิเบตไหลเคียงกันมาเป็นระยะทางมากกว่า170กิโลเมตรในเขตตอนบนของยูนานช่วงที่แม่น้ำทั้ง3อยู่ใกล้กันที่สุดนั้นห่างกันเพียงแค่18กิโลเมตรก่อนที่จะแยกย้ายกันไปออกทะเลในทิศทางที่ต่างกันซึ่งแม้จะมาจากจุดกำเนิดเดียวกันแต่ปากน้ำของแม่น้ำทั้ง3สายนี้นะครับอยู่ห่างกันเป็นหมื่นกิโลเมตรเลยล่ะครับผมโดยแม่น้ำแยงซีนั้นนะครับไหลไปทางทิศตะวันออกลงสู่ทะเลจีนตะวันออกบริเวณเซี่ยงไฮ้เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียและก็ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกโดยมีแม่น้ำหลานชางหรือแม่น้ำโขงกั้นกลางไหลผ่านประเทศจีนพม่าไทยลาวกัมพูชาแล้วก็ออกสู่ทะเลจีนใต้ที่เวียดนามครับส่วนแม่น้ำอีกสายนั่นก็คือแม่น้ำนูหรือแม่น้ำสารวินไหลไปทางทิศตะวันตกลงสู่มหาสมุทรอินเดียที่อ่าวมอตามะรัฐมอญประเทศพม่าซึ่งว่ากันว่าหากล่องเรืออยู่ในแม่น้ำสายใดสายหนึ่งห้ามเอ่ยถึงชื่อของแม่น้ำอีก2สายเป็นอันขาดเพราะเชื่อว่าแม่น้ำทั้ง3สายนั้นเป็นพี่น้องและพวกนางเนี่ยได้ทะเลาะกันก่อนตายซึ่งหากมีการเอ่ยถึงชื่อของพี่น้องคนอื่นก็จะทำให้การเดินทางในแม่น้ำสายนั้นๆเกิดอุปสรรคขึ้นตัวอย่างเช่นเรือดับบ้างหรือบางครั้งก็อาจจะถึงขั้นเรือล่มเนื่องจากชนโขดหินที่อยู่ใต้แม่น้ำเลยก็เป็นได้นะครับยังมีอีกหนึ่งตำนานของการเกิดแม่น้ำโขงที่ไม่ค่อยได้ฟังกันนั่นก็คือตำนานที่ว่าแม่น้ำโขงนั้นเกิดขึ้นจากรอยลากอวัยวะเพศของยักษ์ตนหนึ่งที่ชื่อว่ายักษ์สลึคึครับตำนานเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ว่าเมื่อนานมาแล้วมียักษ์เพศผู้ตนหนึ่งหากินอยู่บริเวณอาณาเขตประเทศจีนพม่าลาวไทยกัมพูชาและก็เวียดนามในปัจจุบันแต่ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีการแบ่งแยกเป็นประเทศผู้คนเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเล็กๆตามป่าเขาชาวบ้านเนี่ยต่างรู้จักยักษ์ตนนี้เป็นอย่างดีเพราะเวลาที่มันเดินทางออกไปหาอาหารเนี่ยจะเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินเลื่อนหรือแยกออกเป็นร่องเนื่องจากมันมีอวัยวะเพศที่ใหญ่และยาวมากแล้วมันก็เดินลากอวัยวะเพศของมันไปตามพื้นยักษ์สลึคึเนี่ยนะครับจะเดินหากินตามเส้นทางเดิมเสมอตั้งแต่ตอนบนของจีนในปัจจุบันลงมายังพม่าผ่านประเทศลาวเข้าประเทศไทยไปยังกัมพูชาแล้วก็ไปจนถึงเวียดนามเลยนะครับอวัยวะเพศของยักษ์สลึคึเนี่ยจึงกัดเซาะพื้นดินและผืนป่าเกิดเป็นร่องลึกมากขึ้นในทุกๆครั้งที่มันออกหาอาหารและเมื่อถึงฤดูฝนน้ำที่ไหลจากเทือกเขาต่างๆในบริเวณประเทศจีนพม่าลาวไทยกัมพูชาและก็เวียดนามก็จะไหลลงมารวมกันบริเวณร่องที่เกิดขึ้นจากการเดินลากอวัยวะเพศไปมาของยักษ์สลึคึเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยร่องนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นในทุกๆปีปริมาณน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาต่างๆก็มีมากขึ้นจนกลายเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านและชาวป่าเนี่ยต่างได้อาศัยน้ำจากร่องนี้และพากันเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำของเนื่องจากเกิดขึ้นมาจากของหรืออวัยวะเพศของยักษ์สลึคึนั่นเองครับผมแม่น้ำโขงนั้นนะครับเป็นสายน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ10และเป็นหนึ่งในแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดสายหนึ่งของโลกเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานหลายพันปีแม้ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะยังถกเถียงกันอยู่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของแม่น้ำโขงจะอยู่ตรงจุดไหนกันแน่บนที่ราบสูงทิเบตแต่จากการสำรวจโดย Tokyo University of Agriculture ของญี่ปุ่นกับทีมสำรวจของจีนได้ระบุว่าน่าจะอยู่ที่ทานน้ำแข็งทางด้านทิศเหนือของภูเขากัวซางูซาในทิเบตซึ่งมีความสูงถึง 5,224 เมตรน้ำที่ละลายจากทานน้ำแข็งข้างบนไหลลงมาเป็นลำน้ำที่ชื่อว่าลาซากงมาจากนั้นลำน้ำก็มารวมกันเป็นแม่น้ำสายเล็กๆที่ชื่อว่าจายาชูแล้วก็กลายเป็นแม่น้ำจาชูแล้วจึงกลายมาเป็นแม่น้ำหลานชางต่อเนื่องมาเป็นแม่น้ำโขงในที่สุดนั่นเองครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวการกำเนิดแม่น้ำโขงสายน้ำแห่งตำนานที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง
กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ